All right, guys, so today we are going to be in Genesis chapter 34. นะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในพระธรรมปฐมกาลในบทที่34นะครับ All right, and we have spent weeks now talking about Jacob leaving his old place and coming to his new place. นะครับก็วันนี้เราก็ใช้เวลามาสัปดาห์หนึ่งแล้วที่เกี่ยวกับเรื่องการย้ายของยาโคบนะครับสถานที่ Remember, he was coming to meet Esau, his brother, and he was expecting to be murdered. จำได้ไหมครับว่าช่วงที่เขาไปหาเอสาวก็เหมือนเขาคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นเหมือนฆาตกรนะครับ And if you guys remember last week, so Jacob humbled himself greatly before Esau, and Esau's heart was changed, and they had a great relationship. จำได้ไหมครับว่าที่ผ่านมาก็คือยาโคบมาด้วยกับความที่ถ่อมตนแล้วก็เอสาวก็มีใจที่อ่อนนุ่มนะครับ Right. So remember, God called. So when we get into this, I want you to remember, God told Jacob, "I want you to go to this place," but He didn't go all the way there. He stopped kind of short. นะครับก็จำได้ไหมว่าพระเจ้าบอกให้ยาโคบไปหาสถานที่หนึ่งแต่ว่ายาโคบก็ไม่ได้ไปนะครับ He saw another place. He said, "Oh, this is pretty good. Let's go ahead and let's just stay right here." เพราะว่าเขาเจอสถานที่ที่ว่าเฮ้ยสถานที่เป็นสถานที่นี้คือเป็นสถานที่ที่ดีก็เราน่าจะอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ And remember also last time we saw Jacob, God changed his name, and his name is now Israel. He went from Jacob to Israel. นะครับจำได้ไหมครับว่าที่ผ่านมาก็คือได้มีการเปลี่ยนชื่อยาโคบเป็นชื่อของอิสราเอลนะครับ And Israel's going to be called. Israel's going to do this a lot, where God tells them to do something, and they kind of do it mostly, but they always kind of stop short. นะครับก็สำหรับชนชาวของอิสราเอลคือเขาก็จะทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่งแต่ว่าเขาจะทำเหมือนทำไม่หมดนะครับ And we always ask ourselves, why don't they just completely do what God says? They always kind of a little bit short. ครับผมคิดว่าทำไมเขาไม่ทำตามอย่างให้เสร็จสมบูรณ์ในที่พระเจ้าสั่งให้ทำ All right, and I don't know, but this leads to lots of problems in their lives. นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆสาเหตุเกิดขึ้นในสิ่งที่มันไม่ค่อยดีในชีวิตครับ Okay, so now today is going to be a very, very strange story. นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่แปลกครับ So sometimes people think the Bible is boring. It's not boring. There's always something going on here. บางครั้งก็คือผู้คนก็เวลาอ่านพระคัมภีร์ก็จะบอกพระคัมภีร์น่าเบื่อจังแต่อันที่จริงแล้วมันไม่น่าเบื่อเลยนะครับ But we got to remember, in this time, people were different than they are today. Pretty different. แต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเพราะว่าผู้คนในพระคัมภีร์ที่เราอ่านณตอนนี้มันแตกต่างจากสมัยยุคนี้แน่นอนครับ In those days, families were warring each other, enslaving each other. People lived rough lives back then. ก็ในช่วงเวลานี้ที่เราอ่านพระคัมภีร์ก็ผู้คนใช้ชีวิตแบบแตกต่างจากปัจจุบันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการอาหารการกินหรือว่าความเป็นอยู่ต่างๆนะครับ But you got to remember, times change. It's hard for us to understand the time of Jacob. แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยากนะที่เราจะเข้าใจในช่วงระยะเวลาในช่วงของสถานการณ์นะพระคัมภีร์ในตอนนี้แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นณตอนนี้ครับ Because you got to remember, this guy lived almost 4,000 years ago in a totally different part of the world. ก็เรารู้อยู่แล้วคือเรื่องราวในพระคัมภีร์ก็เป็นเรื่องราวที่มีระยะเวลา 4,000 กว่าปีซึ่งมันเป็นคนละฝากคนละฝั่งกับยุคปัจจุบันนี้แน่นอนครับ All right, 100 years ago, if you would have told them what society is like today, people would have been like, "What?" They thought about everything different than we do now. เราไปคุยกับผู้คนที่อาศัยอยู่แล้ว 1,000 ปีเขาก็จะงงว่าเฮ้ยคุณพูดเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย Did you know that like 100 years ago in England, if you saw a woman's ankle, oh my goodness, it was like scandal. If you saw if you saw their ankle, right? It was a big deal. นะครับIf you saw like a woman, if you could see a woman's ankle, it was like, how dare you, you know? นะครับก็ถ้าสมมุติ100 ปีที่ผ่านมา ถ้าสมมุติเราเห็นข้อเท้าของผู้หญิงมันก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยคุณกล้าดียังไง like show Yeah. Just someone like in England, if someone showed their ankle, it was like considered เวลา very เขาให้เห็น racy. ข้อเท้าเฮ้ยกล้าดียังไงที่ให้เห็นข้อเท้าของคุณเนี่ยประมาณนั้นครับ But at the same time, if you would have told them that today we have lady boys and stuff, they would have been like, what? They could never have understand that kind of แต่ใน stuff. ขณะเดียวกันถ้าเราบอกว่าเนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีสาวประเภท2หรือว่าเป็นนะครับก็เขาก็จะฮะ
จริงด้วยเหรอมันมีด้วยเหรอก็ประมาณนั้นนะครับ Back then people would get married at 15. They're 15 years old, 14, they're getting married. Today people get married at 30, 40, 50, it doesn't matter. Nobody cares. ในช่วงระยะเวลาณตอนนั้นก็คือเขาจะแต่งงานกันเมื่ออายุราวประมาณ 15-16 ปีแต่ว่าณตอนนี้คือส่วนใหญ่ก็จะแต่งงานประมาณอายุ30กว่าอัพเขาก็จะงงครับ Okay, so remember this. When we study this part of the Bible, you need to remember this. ก็ Okay. อยากให้เราจำไว้ว่าถ้าเราเรียนรู้พระคัมภีร์ในช่วงนี้อยากให้เรารู้เกี่ยวกับในเรื่องนี้ด้วยครับ All right. So the last thing is that we're talking about Jacob, who is a different Jacob now. Remember, he wrestled with God, and he's changed. He's different now. He's not as sneaky. ก็ที่ผ่านมาก็คือยาโคบก็ได้เปลี่ยนลักษณะนิสัยของตัวเองนะครับจากเป็นคนที่โกงหรือว่าเป็นคนที่หลอกลวงคนอื่นแต่ว่าตอนนี้คือเขากลับใจนะครับก็คือเป็นคนดีครับ Okay, so we're going to read 34 verses 1 through 7. It says, Now Dinah, the daughter of Leah, whom she had borne to Jacob, went out to see the women of the land. And when Shechem, the son of Hamor, saw the Hivite, the prince of the land, saw her, he seized her, and he lay with her and humiliated her. And his soul was drawn to Dinah, the daughter of Jacob. He loved the young woman, and he spoke tenderly to her. So Shechem spoke to his father Hamor, saying, Give me this girl for my wife. Now Jacob heard that he had defiled his daughter Dinah, but his sons were with his livestock in the field. So Jacob held his peace until they came. And Hamor, the father of Shechem, went out to Jacob to speak to him. And the sons of Jacob had come in from the field as soon as they heard of it, and the men were indignant and very angry because he had done this outrageous thing in Israel by lying with Jacob's daughter, for such a thing must not be done. นะครับเราจะมาอ่านต่อนะครับในปฐมกาลบทที่34ในข้อ1ถึงข้อ7นะครับฝ่ายดีนาบุตรีของยาโคบกับเลอานั้นออกไปหาผู้หญิงในถิ่นนั้นเมื่อเชเคมบุตรชายฮาโมคนฮีไว้ผู้เป็นเจ้านายดินแดนนั้นเห็นดีนาก็เอาไปหลับนอนข่มขืนเธอจิตใจของเชเคมก็ผูกพันอยู่กับดีนาบุตรียาโคบเขารักเธอพูดจาเอาใจเธอเชเคมจึงพูดกับฮาโมบิดาว่าขอหญิงสาวนี้ให้เป็นภรรยาลูกของลูกยาโคบได้ข่าวว่าผู้นั้นทำลายความบริสุทธิ์ของดีนาบุตรีของท่านแต่พวกบุตรของท่านอยู่กับฝูงปศุสัตว์ในทุ่งหญ้าในทุ่งยาโคบจึงนิ่งคอยให้พวกเขากลับมาบ้านฮาโมบิดาของเชเคมก็ไปหายาโคบเพื่อพูดคุยกับท่านเมื่อพวกบุตรของยาโคบได้ยินข่าวก็กลับมาจากทุ่งต่างก็ทุกข์ใจและโกรธมากที่เขาเหยียดหยามพวกอิสราเอลโดยข่มขืนบุตรีของยาโคบซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำ Okay, wow, what a mess. We have a big problem. นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับที่เกิดขึ้นในครอบครัวครับ So Dinah goes out. I guess that's what you do. Dinah's a teenager, and she wants to go see how the ladies live, and so she goes out from her family. นะครับสำหรับดีนาคือเขาเหมือนจะไปหาผู้คนหรือว่าไปพบเจอผู้คนนะครับ And first question, I mean, we don't know. Did she just go by herself? She probably was supervised. Why did Jacob let her go out? Doesn't he worry about her? You know. คำถามแรกคือผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมยาโคบถึงปล่อยให้เขาไปคนเดียวนะครับไปคนเดียวหรือว่าไปกับบุคคลอื่นครับ And we don't know how this happened. Was she like going to these parties with these guys, or someone just grabbed her, or the Bible doesn't give us a lot of explanation as to what แล้วก็เรา happened. ก็ไม่รู้ว่าดีนาเนี่ยไปหาผู้คนนั้นคือไปหาแบบไหนไปหาปาร์ตี้หรือว่ามีผู้คนด้วยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ครับ Verse 2 says, this man, this prince, seized her and lay with her and humiliated her. That sounds pretty bad. นะครับก็ในข้อที่2ที่บอกว่าคนฮีไวผู้เป็นเจ้านายที่ดินได้เห็นดีนาก็เอาไปหลับนอนนะครับ I mean, what does it mean he took her? He took her roughly? Did he just kind of convince her? Was it an agreement? I don't really know what happened here. ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผู้ชายคนนี้ที่ได้หลับนอนกับดีนาคือด้วยความที่ดีนาเต็มใจหรือว่าโดนดึงหลับนอนหรือว่ายังไงนี่คือผมก็ไม่ทราบเพราะว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกรายละเอียดครับ So now some people will read this means like he took her and he raped her. He just took advantage of her. Some people when they read this, that's what they read. นะครับก็บางกลุ่มเวลาอ่านในส่วนนี้นะครับก็อาจจะคิดว่าเพราะว่าเขาผู้หญิงคนนี้ดีนาเนี่ยอาจจะถูกข่มขืนก็ได้ครับ Like so the pagans did this to her, right? You know, the non-godly people just did this to her. That's what they will read here. ก็เพราะว่าคนที่หลับนอนกับดีนาก็คือไม่ใช่ผู้ที่เชื่อพระเจ้านั่นเองครับ Now, but if we go to chapter 38, let's go up to chapter 38. Same book, we're going to go to chapter 38, verse 1.
Can you just tell them? Let's go to chapter 8. โอเคนะครับ38 right Yeah, we're going to read verses 1 through 5. นะครับเราจะมาอ่านข้ามนิดนึงนะครับคือเราจะมาอ่านในปฐมกาลในบทที่38นะครับข้อ1ถึงข้อ5นะครับ So it says, It happened at that time that Judah went down from his brothers and turned aside to a certain Adullamite, whose name was Hira. There Judah saw the daughter of a certain Canaanite, whose name was Shua. He took her and he went into her, and she conceived and bore a son, and called his name She conceived again and bore a son, and she called his name Onan. Yet again she bore a son, and called his name Shelah. Judah was in Chezib when she bore him. 2 verse 5 Huh? Yeah, through 5. นะครับ Yeah. ในปฐมกาลบทที่38ข้อ1ถึงข้อ5นะครับครั้งนั้นยูดาห์ลงไปจากพวกพี่น้องไปอาศัยอยู่กับคนอดุลลามคนหนึ่งชื่อฮีรายูดาห์เห็นบุตรีคนหนึ่งของคนคานาอันที่นั่นบิดาของหญิงนั้นชื่อชูวาจึงแต่งงานกับหญิงนั้นและเข้าหานางหญิงนั้นก็ตั้งครรภ์มีบุตรชายบิดาจึงตั้งชื่อว่าหญิงนั้นก็ตั้งครรภ์อีกมีบุตรชายและนางให้ชื่อว่าโอนันนางมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางให้ชื่อว่าเชลานางอยู่ที่เคซิบเมื่อนางมีเขา Right. So this is Judah. This is one of the children of Jacob. This is a child of God, right? ครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในลูกของยูดาห์นะครับที่ทำในสิ่งนี้ And the word took her is the same word. It's the same. So he took this woman just like this other woman took Dinah. This seems common, kind of common in those days, นะครับ right? ก็ในช่วงนี้ก็คือเหมือนเขาก็ได้หลับนอนกับผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกับที่เราได้อ่านเมื่อกี้ของเดนานะครับ And they had 3 kids. I don't think it was a one-time thing. Right? I mean, apparently they were having a family together, right? 3 kids, he took her. แล้วก็เขาก็มีลูกด้วยกันอยู่3คนนะครับ Now, I don't know if took her means kidnapping. I don't know what it means. But kidnapping brides does happen in parts of this world, believe it or แล้วก็ not. ผมก็ไม่รู้ว่าในการที่เขามีลูกด้วยกัน3คนที่เขามีลูกด้วยกันที่เขาหลับนอนแบบไม่เต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจครับ I know back in the day in Armenia, they would just go and kidnap their bride. And then I think even now they pretend to kidnap them. But that was a thing where they go and they kidnap a woman and then they marry them, which is not cool, but... Armenia, it's a country, yeah. ก็คือถ้าย้อนหลังไปของที่เป็นประเทศอาร์เมเนียนะครับคือเขาจะมีเวลาผู้ชายชอบอะไรผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะหลับนอนแล้วก็เขาจะพอหลับนอนเสร็จแล้วเขาจะขอไปแต่งงานครับ Okay, so what I'm saying is, my point is, I don't know what this is saying here. We don't know the culture. We don't know what they're thinking. We definitely never learned what Dinah was thinking about this whole thing. แล้วก็ที่ผมอยากจะบอกคือผมไม่รู้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆของณสถานการณ์ณตอนนี้นะครับว่าของเขาเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ความคิดของดีนาด้วยว่าความคิดของเขาคือเป็นความคิดแนวไหนครับ In verse 2 it says, He who humiliated her. He seized her, he lay with her, and he humiliated her. That's not good. That doesn't sound good. verse 2 Verse 2, 38. the first chapter 34, we'll go back to, I'm sorry, back to 34. In verse 2, we read that. นะครับที่เราได้อ่านเมื่อกี้คือในปฐมกาลบทที่34นะครับในข้อ2ที่บอกว่าคนฮีวายเนี่ยซึ่งเป็นผู้ปกครองเขตนั้นเห็นเธอก็ฉุดเธอไปข่มขืนนะครับ But I don't know what that means. Does that mean he was mean to her, or is that just a figure of speech for they did something out of wedlock? I don't know exactly what that means. แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าในการที่เขาไปฉุดเธอหลับนอนเป็นการที่ผู้ชายคนนี้ได้มีการพูดคุยก่อนหรือเปล่าหรือว่าฉุดไปหลับนอนเลยครับผมก็ไม่รู้ครับ Verse 3 is interesting. It says, His soul was drawn to Dinah. He loved her. He spoke tenderly to her. And then he spoke to his father to get her for a wife. This does not sound like rape to me. นะครับก็เราก็จะเห็นต่อนะครับในข้อต่อไปคือในข้อที่3ที่บอกว่าจิตใจของเชเคมที่ได้หลับนอนกับดีนาคือเขามีความผูกพันกับดีนาบุตรีของยาโคบแล้วก็เขาบอกว่าเขาก็รักเธอมากแล้วก็พูดจาเอาใจเธอแล้วก็เขาก็ได้ขอบิดาของยาโคบไปขอบิดาของหญิงนั้นด้วยครับคือดีนานั่นเองครับ Maybe it is, I don't know, but it sounds more like, they were kids, they got carried away, they did something stupid, and it's shameful, right? He led her to a shameful place almost. ก็สิ่งนี้ก็จะเป็นในสิ่งที่เกี่ยวกับเหมือนวัยรุ่นนะครับที่เหมือนเขารักชอบพอกันหรือไม่ก็มีอะไรกันหลังจากนั้นคือ
เวลามีปัญหามันก็จะไปขอแต่งงานหรือว่าไปขอผู้ปกครองอันนี้คือเป็นความคิดของผมเองครับ In verse 4 it says he wanted her as a wife. That's weird. That goes against what those words sound like in my modern ears. นะครับ Right? ก็ในข้อที่ 4 เราก็จะเห็นว่าบิดาของเชเคมที่ชื่อฮามโมใช่ไหมครับเขาก็ไปขอหญิงสาวนี้ให้เป็นภรรยาของลูกของเขาก็คือเชเคมนั่นเอง So in the same book, I mean, in the Old Testament, in another book called 2 Samuel, there's a story. Second Samuel Yeah, 2 Samuel, there's a story. จะมีเนื้อเรื่องอีกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ในพันธสัญญาเดิมนะครับในในพระธรรมของSecond Samuel right? Yeah. ก็คือ2ซามูเอลนั่นเองครับ All right. And there's a story there about a man named Amnon, right? He's a son of David. นะครับ He was ก็ the จะ son เป็ of น King David. ก็จะเป็นลูก Ammon ของเดวิดนะครับที่ชื่อเฮมด Amnon, yeah. แอมนอนชื่อแอมนอนนะครับ And he had a sister who was, I think she was a half sister, but her name was Tamar, right? And she was beautiful, she was amazing, she was a wonderful girl. แล้วก็เขาก็มีพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะครับที่ชื่อว่าเทมานะครับซึ่งเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบนะครับคือสวยมากครับ And he wanted her really bad. He's like, man, she's awesome. And he couldn't get her out of his mind, so he's just thinking about her and thinking about her. แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะละความคิดว่าชอบน้องสาวของตัวเองคือยังไงคือเขามีความคิดของเขามีแต่ชอบน้องสาวอย่างเดียวครับ Right? And so he arranged this thing. He said, hey, have her bring me some food to my room, and then I'm gonna see what I can do with her, right? ก็เขาก็พยายามที่จะทริคหรือว่าบอกว่าเนี่ยเอาขนมของกินมาให้ฉันหน่อยในห้องของฉันเนี่ย Let's go to 2 Samuel chapter 13. เราจะมาดูใน2ซามูเอลนะครับในบทที่ Chapter 13, 13นะครับ verse 11. I'll wait for you guys to ข้อ get there. 11นะครับ All right, so we're going to 2 Samuel chapter 13. We're starting at verse 11. All right. So it says, but when she brought them near to him to eat, he took hold of her. And he said, come lie with me, my sister. She answered him, no, my brother, do not violate me, for such a thing is not done in Israel. And do not do this outrageous thing. As for me, where could I carry my shame? And as for you, you'd be as one of the outrageous fools in Israel. Now therefore, please speak to the king, for he will not withhold me from you. But he would not listen to her, and being stronger than her, he violated her, and he lay with her. Then, so go ahead and just read that. นะครับคือผมจะเล่าสถานการณ์คือสถานการณ์ตอนนี้ก็คล้ายกับสถานการณ์ของดีนานะครับซึ่งเราจะมาอ่านในพระธรรมของ2ซามูเอลในบทที่13ในข้อที่11นะครับข้อที่11ถึงข้อที่14นะครับอัมโมนก็รับสั่งกับทามาว่าจงเอาอาหารเข้ามาในห้องในเพื่อพี่จะได้รับประทานจากมือของน้องทามาก็นำขนมที่เธอทำนั้นเข้าไปให้อัมโนนนะครับพระเชษฐาที่ห้องในแต่เมื่อเธอนำขนมมาใกล้เพื่อให้ท่านเสวยท่านก็จับเธอไว้รับสั่งว่าน้องของพี่เข้ามานอนกับพี่เถิดเธอจึงตอบว่าอย่าเลยพระเชษฐาอย่าบังคับหม่อมฉันสิ่งอย่างนี้เขาไม่ทำกันในอิสราเอลอย่าทำการโฉดเขลาอย่างนี้เลยส่วนหม่อมฉันเองหม่อมฉันจะเอาความอายไปไว้ที่ไหนส่วนพระเชษฐาเล่าก็จะเป็นคนโฉดเขลาคนหนึ่งในอิสราเอลเพราะฉะนั้นขอทูลพระราชาเถิดพระองค์จะไม่ห่วงหม่อมฉันไว้จากพระเชษฐาแต่อัมโนนไม่ยอมฟังเสียงเธอและเพราะท่านมีกำลังมากกว่าจึงทรงบังคับและนอนร่วมกับเธอ So she says don't humble me, don't violate me, and it's the same word as in our other story, right? ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่คล้ายๆกับที่เราได้อ่านมาเมื่อกี้คืออย่าเลยในสถานการณ์ที่อ่านเมื่อกี้คืออย่าเลยพี่ชายคือเราทำแบบนี้ไม่ได้นะเป็นหน้าอับอายสำหรับอิสราเอลครับ She says, let's just talk to the king. He'll let you marry me and it'll be great. But he doesn't do that. He doesn't wait for that. แล้วก็น้องเขาก็บอกว่าเนี่ยน่าจะไปคุยกับพ่อก่อนแล้วก็ให้แต่งงานอะไรให้เหมือนเป็นวัฒนธรรมในณตอนนั้นครับ And then let's read verses 15. It says, after that it says, then Amnon hated her with great hatred, so that the hatred with which he hated her was greater than the love with which he loved her. And Amnon said, get up, go, like that. only 15 right Yeah, just read 15. นะครับแล้วก็จะอ่านต่อในข้อที่15นะที่บอกว่าต่อมาอัมโนนก็ทรงชังเธอด้วยความเกลียดชังที่สุดความเกลียดชังที่ท่านเกลียดชังเธอก็มากยิ่งกว่าความรักซึ่งท่านเคยรักเธอนะครับและอัมโนนรับสั่งกับเธอว่าจงลุกขึ้นไป So let's compare these stories.
เรามาเปรียบเทียบระหว่าง2เรื่องนี้นะครับ So on the one hand, we have this guy. He's with this woman, but then he spoke tenderly to her heart. It said to Dinah's heart. ก็ฝั่งที่เราได้อ่านของลูกของยาโคบนะครับที่โดนหลับนอนกับผู้ชายคนหนึ่งก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าฉันชอบเขาด้วยความชอบหรือว่าความรักเขาจึงหลับนอนกับผู้หญิงคนนี้ And afterwards, he speaks to his father. Oh, I want to marry her, and he's going to actually go and speak to Jacob. He's gonna want things to be done right. แล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งของยาโคบเรากำลังคุยฝั่งของยาโคบนะครับก็คือลูกของเชเคมเนี่ยที่ได้หลับนอนกับลูกสาวของยาโคบที่ชื่อดีนาใช่ไหมครับก็ด้วยความรักเขาก็เลยอยากให้พ่อของเขาไปขอพ่อของดีนานั่นเองครับ In the case of Amnon, though, he just wanted what he wanted, and then she wouldn't do whatever. So then he just hated her afterwards, right? แต่ว่าในกรณีของอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นลูกของดาวิดนะครับก็คืออัมโนนกับทามานะครับก็คือเขาด้วยความที่อัมโนนคือเขาต้องการในสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการให้ได้ครับอันนี้ก็เป็นความเห็นแก่ตัวของฝั่งนี้นะครับ The story about Dinah, it sounds like, remember, I have no idea, but it sounds like they got carried away and he wants to make it right. He wants to marry her and he wants to kind of, ในส่วนของยาโคบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดีนาก็คือดีนาเขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ถูกต้องตามวัฒนธรรมณตอนนั้นนะครับ So we got problems. แล้วก็เราก็มีปัญหานะครับ He's a prince of the land. That makes it complicated. There's a lot of power, a lot of politics involved now. เชเคม right? Yeah, he is. นะครับก็เชเคมที่หลับนอนกับดีนาเขาก็เป็นผู้ปกครองดินแดนของฝั่งนี้นะครับก็เป็นบุคคลที่มีอำนาจนะครับ There's another problem. This is a woman in a time who he took her. No one else. She's going to be alone forever if she's not with him, right? That's it for her. แล้วก็ปัญหาใหญ่อีกอันนึงก็คือถ้าสมมุติเชเคมไม่ได้รับดีนามาแต่งงานดีนาก็จะเป็นผู้หญิงม่ายแล้วก็จะเป็นไม่มีใครสามารถที่จะแต่งงานกับดีนาได้อีกเลย We have another problem, right? And that's that he's not a follower of God. This is just a pagan guy from a pagan family. แล้วก็ปัญหาใหญ่อันนึงก็คือเชเคมเนี่ยเขาไม่ได้รับเชื่อพระเจ้านะครับ Makes it complicated. สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากในเรื่องราวของดีนานะครับ And now everything's out in the open. Everyone knows and it's all out there, right? แต่ว่าณตอนนี้คือทุกคนได้รับรู้เรื่องราวของดีนากับเชเคมแล้วครับ This is good because he's being honest, right? And he wants her and he's coming up front and confessing what he's doing, kind of, I นะครับ guess. แต่สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เชเคมได้บอกกล่าวให้กับทุกคนว่าฉันชอบดีนาฉันรักแล้วก็ฉันอยากจะทำในเรื่องนี้ให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ But it's not good also because now everybody's going to start losing their minds. People are like, what? And people are going to getting involved. แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ผู้คนว่าประชาชนที่ได้ยินสิ่งนี้ก็จะเป็นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาครับ And Jacob has another problem. แล้วก็ยาโคบก็มีปัญหาอีก Because Jacob is the one that let her go. He's like, dude, what were you thinking? You let this girl go among the pagans. You let her just go out among, you know what they're like, and you let her go out there? Come on. ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาของยาโคบที่ยาโคบได้ปล่อยปละละเลยลูกสาวของตัวเองไปในชุมนุมหรือว่าที่ชุมชนที่เขาได้ปาร์ตี้กันนะครับ You got a mess in your hands. It's just all dirty now. แล้วก็สิ่งนี้ก็ยาโคบก็เหมือนเขาก็ได้ทำผิดนะครับ What are you going to do, Jacob? What are you going to do, Israel? Right? And it's all because he stayed close to the city. They should have moved on, right? They should not have stopped there. นะครับก็สิ่งนี้คือเขาตามอันที่จริงแล้วคือเขาไม่ควรที่จะหยุดเมืองนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าพระเจ้าก็บอกไม่ให้หยุดเพราะว่าพระเจ้าให้ไปต่อใช่ไหมครับ Okay. So when we finish this, remember, he came and talked to Jacob, and Jacob doesn't really say anything. He's just like, he's just thinking. นะครับก็พ่อของเชเคมก็มาหาพ่อของดีนาแล้วก็มาพูดคุยเรื่องนี้ซึ่งยาโคบก็รับฟังแต่ไม่ได้พูดหรือว่าเอ่ยปากอะไรนะครับก็เอาแต่เงียบแล้วก็เหมือนถอนหายใจครับ Right? But it also, who else knows? Her brothers know. All the brothers, all the sons of Jacob also know what went on. That's a whole different matter. นะครับแต่ที่สำคัญคืออย่างอื่นไม่สำคัญแต่สำคัญก็คือพี่น้องผู้ชายของดีนาเนี่ยคือเขาได้รับรู้หมดแล้วว่าพี่สาวหรือว่าน้องสาวของตนเองอ่ะถูกลักไปข่มขืนหรือว่าถูกเชเคมเนี่ยเอาหลับไปนอนนะครับ All right, so let's read verses, back in 34, we're going to read verses 8 through 12. It says,
But Hamor spoke with them, saying, The soul of my son Shechem longs for your daughter. Please give her to him to be his wife. Make marriages with us. Give your daughters to us, and take our daughters for yourselves. You shall dwell with us, and the land shall be open to you. Dwell and trade in it, and get property in it. Shechem also said to her father and her brothers, Let me find favor in your eyes, and whatever you say to me, I'll give. Ask for me a great price, and I'll give it to you. And whatever you say to me, only give me this young woman to be my wife. Wow. นะครับเราจะมาอ่านต่อนะครับในข้อที่8 to 12 8 through 12 ในข้อที่8ถึงข้อที่9ในปฐมกาลบทที่34นะครับฮาโมพูดกับพวกเขาว่าจิตใจเชเคมลูกชายของเราเนี่ยผูกพันรักใคร่ลูกสาวของท่านมากขอให้นางเป็นภรรยาของเขาเถิดและเชิญพวกท่านทำการสมรสกับพวกเรายกบุตรีของท่านให้พวกเราและรับบุตรีของเราให้พวกท่านจะได้อยู่กับพวกเราและดินแดนนี้ก็อยู่ตรงหน้าท่านเชิญอาศัยและค้าขายและครอบครองสมบัติในดินแดนนี้เชเคมบอกบิดาและพวกพี่ชายของหญิงนั้นว่าขอท่านกรุณาข้าพเจ้าเถิดท่านจะเรียกเท่าไหร่ข้าพเจ้าก็จะให้ท่านจะเอาเงินสินสอดและของขวัญมากสักเท่าไหร่ข้าพเจ้าจะให้ตามที่พวกท่านบอกแต่ขอยกหญิงนั้นเป็นภรรยาของข้าพเจ้า All right, so he goes to the sons. He's like, guys, I love her. I want to do right. Whatever it takes, I will do anything for this woman. นะครับก็ Right? I love her. เชเคมก็ไปหาพี่น้องของเขาก็บอกเนี่ยเฮ้ยผมชอบน้องสาวหรือว่าพี่สาวของคุณจริงๆนะคืออยากให้ทุกคนได้ยอมรับในสิ่งนี้ครับ Just like I said about it, whatever it takes, right? ก็เหมือนที่ผมบอกอินีนาคือภรรยาผมอะไรก็ได้ครับที่ผมสามารถให้ทุกอย่าง Most ladies would be like, oh, he'll do whatever it takes. Seems like a kind of nice guy at the moment, ครับก็ในสถานการณ์ตอนนี้ก็โอ้ผู้ชายคนนี้คือดีมากเลยสำหรับทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันขอประมาณ Now, there are right things, ways to do things, and there's wrong ways to do things. And this order where they just get carried away and then they try to make it right, that's the wrong way to do things. Gotcha? So they already had relations, and now they're trying to make it okay. That's wrong. That's the wrong way to do นะครับ things. ก็เหมือนเขาก็ได้มีเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับสิ่งนี้เลยใช่ไหมครับแต่ว่าคือเขาก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันก็คือมันก็เป็นในสิ่งที่ผิดแล้วคือที่ผ่านมานะครับ Right? And verse 9 is a problem. Check it out. They said, make marriages with us. Give your daughters to us and take our daughters for yourselves. นะครับที่แปลก็คือในข้อ9นะครับที่บอกว่าให้ทำการสมรสกับพวกเรายกบุตรีของท่านให้พวกเราแล้วก็รับบุตรีของเราให้พวกท่าน So this is why God told him to keep going. Don't stop in the city. นั่นแหละครับที่สาเหตุที่พระเจ้าบอกว่าอย่าหยุดเมืองนี้ให้ไปต่อนั่นเองครับ Because God knows you're going to marry us, we're going to marry you, we're going to get like this, we're going to get mixed together, and now we're stuck. Right? Now it's going to be a big problem. เพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าถ้าสมมุติคุณหยุดเมืองนี้แล้วก็มีการแต่งงานไปมาลูกของคุณลูกของฉันแล้วก็พอเวลามันความสัมพันธ์มันใกล้ชิดมันก็จะเขาเรียกว่าไม่มีหนทางที่จะไปแล้วครับ Isaac's family is a great, powerful family. Abraham was a powerful man. อิสอัคครอบครัวของอิสอัคและครอบครัวของอับราฮัมเป็นครอบครัวที่ดีครับ And now you have God working through them, and they're going to get connected with this family. That's not what God wants. แล้วก็พระเจ้าก็ไม่ต้องการในสิ่งที่ให้เป็นลูกของพระเจ้าหรือว่าคนที่รับเชื่อไปแต่งงานกับผู้ที่ไม่เชื่อครับ And by the way, God tells us a lot of things for our own good. He tells us, don't do this, don't do that, don't do that. And we're like, God just tells us not to do stuff. แล้วก็พระเจ้าก็ได้บอกตลอดเวลาว่าห้ามทำนี้ห้ามทำสิ่งนู้นแล้วก็เหมือนว่าทำไมทำสิ่งนู้นไม่ได้ทำสิ่งนี้ไม่ได้ตลอดเลยครับ Well, He tells you these things because He knows what's going to happen. He knows you'll get in trouble, and this is why we have commandments. This is why we have laws that God gives เพราะ us. อะไรครับเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าในสิ่งที่ถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่ฉันห้ามและแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณจะต้องมีปัญหาตามมาแน่นอนครับ So here we have Jacob going, what's going to happen? Now his sons get involved. นะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้เรามาติดตามต่อนะครับ We're going to read 13 through 24. Then the sons of Jacob answered Shechem and his father Hamor deceitfully, because he had defiled their sister Dinah. They said to him, we cannot do this thing, to give our sister to one who's uncircumcised, for that would be a disgrace to us. Only on this condition will we agree with you, that you will become as we are, by every male among you being circumcised. Then we'll give our daughters to you, and we'll take your daughters to ourselves, and we'll dwell with you and become one people. But if you will not listen to us and be circumcised, we'll take our daughter and we'll be gone. Their words pleased Hamor and Hamar's son Shechem, and the young man did not delay to do the thing, because he delighted in Jacob's daughter. Now as he was most honored, all of his father's house.
So Hamor and his son Shechem came to the gate of their city and spoke to the men of their city, saying, "These men are at peace with us. Let us dwell in the land and trade in it. For behold, the land is large enough for them. Let us take their daughters as wives and give them our daughters. Only on this condition will the men agree to dwell with us and become our people, that every male among us is circumcised. So will not our livestock, their property, and all their beasts be ours? Let us agree with them, and they'll dwell with us." And all who went out to the gate of the city listened to him and his son, and every male was circumcised, all who went out of the gate of this city. นะครับเราจะมาอ่านต่อนะครับในพระธรรมปฐมกาล34บทที่34ในข้อที่13ถึงข้อที่24นะครับเพราะเหตุที่เชเคมทำลายความบริสุทธิ์ของดีนาน้องสาวบุตรชายของยาโคบจึงหลอกเชเคมและฮาโมบิดาของเชเคมโดยตอบว่าเราไม่สามารถทำอย่างนี้คือที่จะยกน้องสาวของเราให้แก่คนที่ยังไม่ได้เข้าสุนัตจะเป็นที่อับอายขายหน้าแก่เราจะยอมก็ต่อเมื่อท่านถือตามเราคือยอมเหมือนพวกเราโดยให้ผู้ชายทุกคนเข้าสุนัตเราจึงจะยอมยกบุตรีของเราให้แก่พวกท่านและจะรับบุตรีของพวกท่านเป็นภรรยาของพวกเราแล้วเราจะอยู่กับท่านเป็นชนชาติเดียวกันแต่หากว่าท่านทั้งหลายไม่ฟังคำเราไม่เข้าสุนัตเราจะเอาบุตรีของเราไปเสียถ้อยคำของพวกเขาเป็นที่พอใจฮาโมและเชเคมบุตรชายของฮาโมนะครับหนุ่มคนนั้นไม่รีรอที่จะทำตามเพราะเขาชอบบุตรีของยาโคบเขาเป็นคนมีเกียรติมากกว่าใครๆในครอบครัวของบิดาฮาโมกับเชเคมบุตรชายจึงออกไปที่ประตูเมืองบอกชาวเมืองว่าคนเหล่านี้เป็นมิตรกับพวกเราให้เขาอาศัยและค้าขายในดินแดนนี้เพราะดินแดนนี้กว้างขวางพอให้เขาอยู่ได้ให้เรารับบุตรีของเขาเป็นภรรยาของพวกเราและยกบุตรีของเราให้เขาพวกเขาจะยอมอยู่เป็นชนชาติเดียวกับเราได้ตามข้อตกลงนี้เท่านั้นคือพวกเราที่เป็นชายทุกคนจะเข้าสุนัตเหมือนเขากับฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สมบัติของพวกเขากับสัตว์ใช้งานอื่นๆทั้งสิ้นของพวกเขาก็จะเป็นของเราด้วยไม่ใช่หรือขอแต่ให้เรายอมทำตามพวกเขาก็จะอยู่กับเราทุกคนที่ออกไปที่ประตูเมืองก็เห็นชอบกับฮาโมและเชเคมชายทุกคนก็เข้าสุนัตคือทุกคนที่ออกไปที่ประตูเมือง All right, this guy's serious, right? He's pretty serious about Dinah. นะครับคือเชเคมก็คือหรือว่าครอบครัวของเชเคมคือจริงจังในเรื่องนี้มากครับ Not many guys would do this for a girl. แล้วก็ไม่ใช่ทุกผู้ชายทุกคนที่จะทำสิ่งนี้เพื่อผู้หญิงนะครับ And convince a whole city to do this for this girl. I mean, he convinced all the guys in the whole city to do this because of his love for this girl. ไม่ใช่เฉพาะแค่ครอบครัวเดียวแต่เป็นทั้งเมืองเลยนะครับที่ทุกคนต้องทำตามในสิ่งนี้เพราะว่าความชอบของเชเคมที่ชอบดีนานั่นเองครับ Right, and they agree, but I'll tell you why they agree because Isaac is rich and they think, we'll get this guy in and we'll get him in and he'll make us rich too. That's what they're thinking. นะครับแล้วก็เขาก็ตัดสินใจว่าน่าจะยอมรับได้ในสิ่งนี้เพราะว่าเขาเป็นคนรวยนั่นเองครับ But still, I just get a sense that this is a young guy who wants to make things right. He's carried away by this girl. ครับก็สิ่งที่ผมคิดก็คือเขาเป็นเหมือนว่าเป็นผู้ชายที่ดีที่เขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้เป็นในสิ่งที่ถูกต้องตามวัฒนธรรมหรือว่าตามหลักณสถานการณ์ตอนนี้ครับ Okay, I know we're reading a lot, but we're going to finish this out. We're going to finish this story. นะครับแล้วก็จะมาพูดคุยในเรื่องนี้ให้เสร็จเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดีนากับเชเคม On the third day, when they were sore, two of the sons of Jacob, Simeon and Levi, Dinah's brothers, took their swords, came against the city while it felt secure, and killed all the males. They killed Hamor and his son Shechem with the sword, and took Dinah out of Shechem's house, and went away. The sons of Jacob went upon the slain and plundered the city because they defiled their sister. They took their flocks, their herds, their donkeys, whatever was in the city, all their wealth, all their little ones and their wives, all that was in the houses, they captured and plundered. Then Jacob said to Simeon and Levi, "You have brought." Actually, let's just go up to there right now to 29. 29 first. Yeah. นะครับเราจะมาอ่านต่อในข้อที่25ถึงข้อที่29นะครับเมื่ออยู่มาถึงวันที่3คนเหล่านั้นกำลังเจ็บอยู่บุตรชาย2คนของยาโคบชื่อซิเมโอนและเลวีเป็นพี่ชายของดีนาก็ถือดาบเข้าไปในเมืองที่ไม่มีการป้องกันฆ่าผู้ชายในเมืองทุกคนพวกเขาฆ่าฮาโมและเชเคมบุตรชายเสียด้วยดาบและพาดีนาออกจากบ้านเชเคมไปบรรดาบุตรคนอื่นของยาโคบเข้าไปที่คนตายและปล้นเมืองนั้นเพราะคนเมืองนั้นทำลายความบริสุทธิ์ของน้องสาวพวกเขาเอาฝูงแพะแกะฝูงโคฝูงลาและข้าวของในเมืองและในนาไป All right. Wow. So those guys, those brothers, by the way, who is Simeon and Levi? These are her. So remember Jacob had multiple wives, right? Dinah is the daughter of Leah. Simeon and Levi. These guys are also the daughter of Levi. Right? I mean the daughter of Leah. Right?
โอเคนะครับก็ยาโคบก็มีภรรยากันหลายคนใช่ไหมที่เรารู้กันนะครับแล้วก็ดีนาเป็นลูกของดีนาSo Simeon and Levi are Leah's daughter, Leah's children, and Dinah. So they're her full brother. They're like her closest brother โอเค and sister. นะครับก็พวกเขาพี่น้องที่เป็นของดีนาคือเป็นพี่น้องที่เป็นพ่อแม่เดียวกันนะครับ And so they're getting into this. That's my sister. You know, one of those. That's my sister thing. You can't do that to my แล้วก็ sister. บางคนก็บอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นน้องสาวของฉันนะคือคุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้นะ And remember, they're children of the wife who Jacob didn't like as much. So they're looking for a fight. You know, they're looking to fight because Dad won't look out for her. We'll look out for her. You know. และจำได้ไหมครับว่าก็จะมีภรรยาบางคนที่ยาโคบไม่ได้ชอบแต่ว่าเขาก็มีลูกด้วยกันแล้วก็ลูกของเขาก็เหมือนว่าต้องการการต่อสู้หรือว่าต้องการการสงครามตลอดว่าเฮ้ยเราต้องปกป้องน้องสาวของเราต้องฆ่าพวกนี้ให้หมดประมาณนั้นครับ And so they kill all the men in this whole city, including these two guys. แล้วก็เขาก็ฆ่าทั้งเมืองนะครับรวมถึงเชเคมแล้วก็ฮาโมด้วยนะครับที่ชอบดีนา Now, if you come from the side of where you think that they just raped this girl, and you're like, yeah, good, kill them all. You know, but if you come from the idea that it's more complicated than that, then this is not a good thing. นะครับก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับที่ลูกๆของยาโคบได้ทำสิ่งนี้ลงไปมาถึงฆ่าทุกคนในเมืองนะครับ But the question is, does it deserve this? I mean, I understand that this was a horrible and dishonorable thing, but does it deserve this much of a response? นะครับก็คำถามก็คือมันต้องทำถึงขั้นนี้เลยเหรอที่ว่าต้องฆ่าทุกคนกันในเมือง She went to the city and the prince and her slept together, or he took advantage of her. ก็ Right? เหมือนลูกสาวของยาโคบก็ไปแค่ในเมืองแล้วก็เขาก็ได้หลับนอนกับดีนา For that, everyone in the city, all the men in the city lost their lives. นะครับก็ผู้ชายที่ในเมืองนั้นก็คือเหมือนเขาก็ได้สูญเสียชีวิตหมดเลย All the wives lost their husbands. แล้วก็ภรรยาของเขาก็ได้สูญเสียสามีของตนเองนั่นเอง All the children's daddies were killed. แล้วก็สำหรับลูกๆของเขาก็คือไม่มีพ่อแล้ว And it says they took them. They enslaved. It says they took their... Look, in verse 29, they took their wealth, their little one, and their wives. นะครับ That's okay, right? ในข้อที่19ว่าเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปและจับบุตรภรรยาของคนเหล่านั้นทั้งหมดไปเป็นเฉลยและริบของในบ้านไปเสียทั้งสิ้นอันนี้ก็น่าจะโอเคใช่ไหมครับ What would you have done in this situation? ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงกับณสถานการณ์ตอนนี้ครับ When I was younger, when I was 20, I probably would have been like these brothers. I mean, that's who I am. I'm going to go and kill everybody. That's who I would have been. ก็ถ้าย้อนในช่วงสมัยผมอายุ20 กว่าปีนะครับผมมั่นใจแน่นอนนะครับว่าถ้าสมมติมีคนอื่นมาดึงน้องสาวผมก็จะต้องฆ่ามันให้ได้ประมาณนั้นนะครับ But now I would at least pray first. แต่ว่าณตอนนี้คือผมก็จะมีการอธิษฐานก่อน And I would ask the Lord what He wants me to do. และก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการให้ผมทำยังไงต่อในอนาคต And I would speak to Dinah, and I would speak to the children, and I would try to find out what happened. แล้วก็ผมก็จะพยายามหาข้อที่ตกลงหรือว่าการแก้ปัญหาต่างๆพูดคุยกับดีนาหรือว่าพูดคุยกับลูกๆครับ And if they needed it, then yeah, you got to do what you got to do. But at the same time, I don't think that was called for here. นะครับเราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าในสิ่งนี้ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องครับ What does Jacob do though? แล้วยาโคบทำอะไรครับณตอนนั้น Nothing. ไม่ได้ทำอะไรครับ He doesn't say what to do. I don't see him praying. He doesn't say yes. He doesn't say no. He's not involved. His children are involved, right? ก็จากสถานการณ์ตอนนี้คือยาโคบทำอะไรยาโคบก็ไม่ได้ทำอะไรคือเขาไม่ได้ให้คำแนะนำหรือว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับลูกๆว่าต้องทำยังไงบ้างประมาณนั้นซึ่งคนที่ทำก็คือมีแค่ลูกๆของเขาซึ่งยาโคบก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ And look at all the problems so Jacob decided he didn't listen to God. And he stopped in this place, and look how pain just goes out from that decision, from not following God fully. Look at all the pain to so many people that จาก happened การ from ที่ยา that. โคบไม่ได้ตั้งใจฟังหรือว่าโฟกัสในเสียงของพระเจ้าทำให้ความเจ็บปวดในเมืองนี้คือเหมือนออกมาหมดเลยครับ Now, Israel and the Jews, they're God's people. They are the apple of God's eye. นะครับก็อิสราเอลและก็ยิวก็เป็นผลของพระเจ้านั่นเองนะครับ But they were not chosen because they're such great holy people, because they're just really nice spiritual people. That's not why they were chosen. นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เลือกในสิ่งที่พระเจ้าต้องการเพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ย
เราเป็นคนที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว But by the same token, when you become a Christian, did you know you become part of this family, right? แต่ในขณะเดียวกันคือถ้าเราได้รับเชื่อพระเจ้าใช่ไหมครับเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้นั่นเองครับ And you're forgiven of your sins. แล้วก็การอภัยต่างๆของเราก็จะถูกไถ่ครับ But not because you're such a great and holy and good person, แต่ right? ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนที่บริสุทธิ์ว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ครับ God chose the Jews to work through them to bring the Messiah, and He protects them. พระเจ้าได้บอกกับคนยิวว่าให้นำพระเยซูมาแล้วก็รับเชื่อพระเยซูนั่นเอง And if you're a Christian, God chose you to enter the kingdom because He loves you and He made that choice to bring you in. เพราะว่าหลังจากที่พระเจ้าได้เลือกคุณมารับเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะบอกว่าเนี่ยคืออาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาอาณาจักรของเราเถิด But if the Lord speaks to your heart, you must do what He says. Complete it, follow it, listen to His guidelines. แต่ถ้าสมมติพระเจ้าได้บอกในจิตใจของคุณคุณก็ต้องรับเชื่อและก็รับฟังในสิ่งที่พระเจ้าได้บอกไว้นะครับ So I'm going to close with this. แล้วก็ผมก็จะมีปิดณตอนนี้นะครับ In chapter 49 of Genesis, Jacob is dying, right? Israel is dying. นะครับก็ในบทในข้อต่อไปก็คืออิสราเอลก็ได้ He's dying, yeah. ก็ได้เสียชีวิตนะครับ And he's telling blessings and he's telling curses over he's prophesying over his children what they will be like. ก็เหมือนเขาก็ได้ทำนายว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้างในสถานการณ์ที่เขาได้พบเจอณตอนนี้ And he gets to Simeon and Levi and he says they will be scattered. He says because of their anger, because of their hearts, they will not have good futures. Their families will suffer. สำหรับลูกหลานของซิเมโอนและก็ลีวายนะครับก็จะอยู่กระจัดกระจายแล้วจะมีแต่ความเจ็บปวดนะครับทางจิตใจ And that did happen. So they went through a lot of problems later on because of that kind of attitude in their lives. นะครับก็ในอนาคตก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของซิเมโอนและก็ลีวายนะครับในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปณสถานการณ์ตอนนี้นะครับ We need to be thoughtful people. เราต้องเป็นบุคคลที่มีความคิด We need to give justice like an adult who knows God. We need to act in a just way. นะครับเราต้องมีความยุติธรรมในการพิพากษาคนอื่นนะครับอย่างเหมือนผู้ใหญ่ได้บอกกับในสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูกๆนะครับ Even if we're youth, we need to grow up. We need to ask God His will before we act and before we do things. ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เราจะปฏิบัติเราต้องมีการพูดกับพระเจ้าหรือว่ามีการไถ่ถามพระเจ้าก่อนว่าในสิ่งที่เราจะทำในอนาคตเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดีครับ As a Christian, there's no place for cruelty. We're not cruel people. นะครับในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนไม่มีพื้นที่สำหรับที่คือเราต้องมีคือหลักๆคือเราก็ต้องเชื่อพระเจ้าใช่ไหมคือทุกสิ่งคือต้องนำพากับพระเจ้า We don't want to be angry people. We don't want to be we're going to get revenge, right? เราไม่อยากเป็นบุคคลที่โกรธโมโหง่ายและไม่อยากเป็นบุคคลที่แก้แค้นคนอื่นครับ Justice should happen. Yes, justice should happen, but it should be thought out beforehand. ครับสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับทุกคนมันมีอยู่แล้วครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถที่จะนำพาสิ่งนี้พร้อมกับพระเจ้ายังไงครับ And I say that to myself before anybody else, right? And I'm talking to myself right now. แล้วก็สิ่งนี้คือผมกำลังพูดคุยกับเรื่องของผมเองหรือว่าตัวของผมเองนะครับ Let's pray. อธิษฐาน Father, we are people of God. พระบิดาเราเป็นลูกของพระเจ้านะครับ Help us to act like it. ได้โปรดช่วยเราให้ทำตามในสิ่งที่พระเจ้าต้องการครับ Lord, you've given us lots of direction, lots of things to do, lots of things to not do. พระเจ้าได้ให้แนวทางที่ถูกต้องหลายๆแนวทางนะครับแล้วก็ได้ให้แนวทางที่ไม่ควรที่จะไปไหนหลายๆแนวทางด้วยนะครับ Help us to follow those things fully. ช่วยเราให้ที่จะทำตามพระเจ้าอย่างเต็ม100% นะครับ Yeah, help us to not go halfway and then stop like Jacob did. ช่วยเราไม่ให้เหมือนยาโคบนะที่บอกว่าไปครึ่งหนึ่งแล้วก็หยุดอยากให้เราไปทั้งเต็มที่พระเจ้าต้องการเลยครับ Lord, when we are wronged or when we wrong others, help us to not act out of our pride or out of a sense of vengeance, Father. พระเจ้าถ้าสมมุติเราทำผิดต่อบุคคลอื่นก็อยากให้เรามีความหยิ่งหรือว่ามีความคิดว่าเฮ้ยเราทำถูกต้องแล้วทั้งที่คนอื่นรู้สึกเสียใจกับที่เราทำไปครับ Help us to be thoughtful and prayerful and to represent you. แล้วก็ช่วยให้เรามีความคิดหรือว่าเป็นบุคคลที่สามารถที่จะทำให้ผู้อื่นรับรู้เรื่องราวของพระเจ้าครับ We pray these things in your holy name. ก็อธิษฐานในสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen.